นี่เรามาถึงน้ำตกกันแล้ว สโนว์ฟอลมีน้ำตกชื่อว่าสโนว์ฟอลมีค่ะ ค่ะเอาติดตามชม ร้านชมสวยมาก ดีมากดีมากดีมากมาก เดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโอ้ย ใหญ่มาก เห็นป่าไฟไม่เห็นนะ แม่น้ำตกแบบแรงมากเลยเนาะภูเขาก็สวยอ่ะ ต้นสนสวย สวยมากแม่เนี่ยก็สวยไหมค่ะดูน้ำตก เป็นไงคะ สดชื่นไหม สดชื่นค่ะสดชื่นแจ่มใส สมกับที่นั่งรถมานาน อากาศดีค่ะเดี๋ยวนะ สวยค่ะ สวยมากเลย ปรากฏแล้วมันเป็นภาพ